เหตุผลอะไรที่มนุษย์ยังใช้สัญชาตญาณมากกว่าเหตุผล มันมีความสำคัญอย่างยิ่งครับในการใช้ชีวิตและการประสบความสำเร็จ สามารถสังเกตพฤติกรรมของคนได้โดยไม่ต้องให้อีกฝ่ายพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว หากคุณอยากพิชิตใจคน คุณจะต้องทำอ้อมๆคุณไม่สามารถทำได้ตรงๆ สามารถดูคนออกมองคนเป็น สิ่งนี้จะทำให้คุณป้องกันปัญหาหลายอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นได้อย่างมหาศาล The Secret of Human Nature ครับ ความลับจิตวิทยาเบื้องลึกและพฤติกรรมของมนุษย์ หากคุณผู้ฟังท่านใดต้องการเรียนรู้เนื้อหาพิเศษที่ทีมงาน The Library Learn ได้จัดทำมาให้ สามารถรับชมได้ที่ www.thelibrarylearn.com หรือสามารถจอยใน YouTube Membership ได้ตั้งแต่วันนี้ครับไปลองมาเรียนรู้ด้วยกัน เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ หากทุกท่านเข้าใจปรัชญานี้ชีวิตท่านจะห่างไกลจากปัญหาท่านจะพบกับความสุขและความพึงพอใจในชีวิตผ่านปรัชญาในเอพิโซดนี้ครับผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ฟังที่อธิบายได้ว่าในสถานการณ์แบบไหนท่านควรเงียบครับเงียบสงบอย่าส่งเสียงอย่าทำอะไรออกมาในช่วงเวลานั้นผมจะเล่าในรูปแบบของเรื่องราวตามแบบฉบับของ The Philosophy ครับ Once upon a time กาลครั้งหนึ่งครับมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าฮีโร่ครับเจ้าเดิมเลยครับที่ผมเคยได้เล่าไว้ฮีโร่ครับเคยมีความสงสัยหนึ่งในชีวิตว่าหากต้องการเติมเต็มความหมายในการมีชีวิตแล้วต้องการหลีกหนีให้ไกลจากปัญหาต้องเรียนรู้ปรัชญาอะไรบ้างฮีโร่ครับก็เอาความสงสัยนี้เดินไปหานักปราชญ์ท่านหนึ่งนักปราชญ์ท่านนั้นอาศัยอยู่ในอารามแห่งหนึ่งซึ่งอยู่บนเขาครับในสถานที่แห่งนั้นจะมีเพียงแค่คนที่ต้องการเป็นผู้ตื่นรู้ต้องการเข้าถึงความสงบเงียบอย่างแท้จริงในชีวิตฮีโร่ก็เดินทางไปครับเดินทางขึ้นเขาฝ่าแม่น้ำฝ่าลำห้วยฝ่าอันตรายต่างๆนานาจนเดินไปหานักปราชญ์ท่านนั้นได้พอฮีโร่ครับเดินเข้าไปหานักปราชญ์ท่านนั้นฮีโร่รู้สึกเหนื่อยมากแต่ก็ยังเก็บความเคลือบแคลงใจหรือความสงสัยไว้อยู่ว่าท่านอาจารย์ข้าสงสัยว่าหากเราต้องการมีชีวิตที่เติมเต็มและห่างไกลจากปัญหาพร้อมทั้งมีความพึงพอใจในชีวิตตัวข้านั้นต้องรู้อะไรบ้างพระอาจารย์ครับก็มองเด็กชายฮีโร่อยู่ครู่หนึ่งไม่ได้พูดอะไรแล้วก็ยิ้มครับเจ้าเด็กหนุ่มมาใกล้ๆข้าสิการที่จะมีชีวิตที่เติมเต็มและมีความพึงพอใจพร้อมทั้งห่างไกลจากปัญหา6 บทเรียนนี้คือสิ่งที่เจ้าจะต้องรู้ในภาษาอังกฤษครับเขาบอกว่า this is the wisdom of six situations that you have to keep silence and inner peace จงจำไว้ว่าในสถานการณ์เหล่านี้มันคือช่วงเวลาที่ท่านจะต้องคงสติปัญญาของตัวเองให้สูงส่งเข้าไว้จากนั้นฮีโร่ก็ตั้งใจฟังเลยครับพร้อมที่จะเรียนรู้กับท่านอาจารย์บอกว่าข้อที่ 1 in time of anger keep it silence เมื่อยามใดที่เจ้ากำลังโกรธจงอย่าส่งเสียงจงเงียบเข้าไว้ความโกรธเมื่อมันไม่สามารถควบคุมได้มันจะกลายเป็นการก่อให้ปัญหาที่มีอยู่ยิ่งใหญ่มากขึ้นในชีวิตของมนุษย์หลายครั้งที่เราเจอปัญหาจากการควบคุมอารมณ์โกรธไม่ได้แต่อารมณ์โกรธไม่ใช่ปัญหาหลักเพียงอย่างเดียวแต่มันคือการพูดหรือการโต้แย้งโต้เถียงหรือการตำหนิผู้อื่นในช่วงเวลาที่กำลังโกรธกลับกลายเป็นว่าการกระทำนั้นนอกจากจะไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วยังทำให้วิกฤตมันยิ่งใหญ่มากขึ้นไปอีกท่านจึงบอกไว้ว่าหากท่านควบคุมตัวเองยามโกรธด้วยการสงบเงียบอย่าได้ส่งเสียงอย่าได้ไปด่าใครหากท่านทำแบบนี้ได้ชีวิตท่านจะห่างไกลจากปัญหาของโทสะผมจึงได้ข้อสรุปข้อหนึ่งครับเมื่อเราสงบเงียบยามโกรธเราจะได้ใช้เวลาก่อนตอบสนองและเมื่อนั้นเราจะมีสติปัญญาครับคุณผู้ฟังเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมครับท่านเคยเจอปัญหาชีวิตจากการที่โกรธแล้วไปทำอะไรสักอย่างในช่วงเวลาโกรธนั้นกลับกลายเป็นว่าคุณเจอปัญหาที่แก้ไม่ตกยิ่งกว่าเดิมเคยเจอไหมครับ
ผมเชื่อว่าเกือบ100%ที่ทุกท่านฟังผมอยู่เคยเจออะไรที่มันเจ็บปวดแบบนั้นดังนั้นครับย้ำอีกครั้งครับในช่วงเวลาที่ท่านกำลังโกรธกำลังมีโทสะหรือโกรธแค้นเจ็บแค้นเคืองผู้อื่นอย่าทำอะไรอย่าส่งเสียงจงเงียบเข้าไว้เพราะเมื่อเราปล่อยให้ตัวเองได้อยู่กับความเงียบสงบเราจะได้เรียกว่า reflect ครับได้กลับมาทบทวนตัวเองมากขึ้นและเราจะกลายเป็นคนที่สุขุมไม่ทำอะไรหุนหันพลันแล่นนั่นเองนี่คือจุดเริ่มต้นของการมีสติปัญญาในชีวิตเลยนะครับลองสังเกตดูครับคนที่เขามีความสุขุมอาจจะเรียกได้ว่าเข้าใจชีวิตตัวเองระดับหนึ่งเวลาที่เขาโกรธเขาจะสุขุมมากแล้วมันทำให้เขาดูน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้นไปอีกจงเป็นคนคนนั้นครับท่านอาจารย์ก็บอกกับฮีโร่ต่อว่าในข้อที่แล้วในยามที่ท่านโกรธหากท่านสามารถควบคุมตัวเองได้ในสถานการณ์ที่2 in times of conflict keep it silence ในช่วงเวลาที่ท่านกำลังเจอกับความขัดแย้งจงเงียบเข้าไว้เพราะอะไรในยามที่เจ้าเจอความขัดแย้งเจ้าจะเจอแรงขับดันจากภายในที่ทำให้ท่านอยากไปโต้แย้งกับเขาอยากจะไปเอาชนะผู้อื่นแต่สุดท้ายแล้วชัยชนะจากการโต้เถียงคือชัยชนะที่ว่างเปล่าหากท่านชนะผู้อื่นในการโต้แย้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่มันไร้สาระท่านอาจจะชนะก็จริงแต่ท่านเสียความสัมพันธ์ไปดังนั้นมันก็ไม่ต่างอะไรจากการพ่ายแพ้เลยและมันเป็นการพ่ายแพ้ที่ไม่ได้มีอะไรคุ้มค่ากลับมาและชีวิตของเราความขัดแย้งมันมักจะกลายเป็นปัญหาเมื่อมนุษย์ควบคุมอัตตาและอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ขอให้ท่านลองสังเกตดูว่าเวลาที่คนสองคนโต้แย้งกันเมื่อมันมีอารมณ์โทสะเข้ามาเกี่ยวข้องการโต้แย้งนั้นเริ่มไม่ใช่เหตุผลแต่เริ่มเป็นการชิงดีหรือเอาชนะซึ่งกันและกันสิ่งนี้ทำลายความสัมพันธ์มานักต่อนักทั้งเพื่อนฝูงทั้งคู่รักหรือแม้แต่ครอบครัวที่อยู่กันมานานนมจงระวังสิ่งนี้ให้ดีผมเลยได้ข้อสรุปข้อนี้ครับหากท่านเอาชนะคนด้วยการโต้เถียงท่านจะมีแต่แพ้ทางเดียวฉะนั้นในยามใดที่มันมีความขัดแย้งไม่ต้องไปเถียงกับใครครับจงเงียบไว้ก่อนปล่อยให้อารมณ์โทสะมันได้กลับมาอยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่ก่อนให้กลับมาเป็นปกติก่อนหากท่านทำแบบนี้ได้ชีวิตความสัมพันธ์ของท่านจะพบแต่ความสุขสำราญครับเมื่อท่านสงบเงียบและรับฟังท่านจะได้ใจพวกเขาโดยไม่ต้องโต้แย้งในสิ่งใดนี่คือปรัชญาข้อที่2ที่ท่านอาจารย์ครับส่งต่อให้กับพี่โดผมจะขอเสริมส่วนหนึ่งจากหนังสือเล่มหนึ่งของคุณเดลคาร์เนกีครับ How to Influence and Influence People เมื่ออ่านข้อนี้ทำให้ผมนึกถึงบทเรียนหนึ่งเลยอย่าไปโต้แย้งกับใครนี่คือวิธีการที่ดีที่สุดในการที่ท่านจะเอาชนะทุกการโต้แย้งในชีวิตหากการโต้แย้งนั้นนะครับไม่ใช่การโต้วาทีหรือเป็นการปรึกษาหารือหนทางแก้ปัญหาส่วนที่เหลือครับไม่มีความจำเป็นเลยครับโลกของเรามันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะอะไรก็ตามที่มันไม่ได้ทำเพื่อทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือหาทางโต้วาทีสุดท้ายแล้วการโต้เถียงนั้นจะนำพามาซึ่งอารมณ์และอีโก้ของแต่ละคนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับคุณผู้ฟังน่าจะเคยเห็นคนใกล้ตัวแล้วกันคนใกล้ตัวจะเป็นคนที่มีโอกาสโต้เถียงกับคุณบ่อยและถ้าเป็นคนใกล้ตัวยิ่งกว่านั้นอีกอย่างเช่นครอบครัวยิ่งโต้เถียงกันก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครยอมใครสุดท้ายแล้วก็พังทั้งคู่นี่คือเหตุผลครับทำไมในยามที่มันเกิดความขัดแย้งเงียบเข้าไว้ครับแล้วปล่อยให้สถานการณ์กลับมาอยู่เป็นปกติข้อที่3ครับพระอาจารย์ก็บอกกับพีโดว่าในสถานการณ์ที่แล้วเจ้าได้เรียนรู้แล้วว่าในยามที่ต้องเจอกับความขัดแย้งเจ้าจะต้องรับมือกับมันด้วยความเงียบสงบเข้าไว้ในสถานการณ์ต่อไป in times of grief keep it silence ในยามที่ท่านกำลังเผชิญกับความโลภจงเงียบเข้าไว้ครับผมว่าข้อนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณผู้ฟังไปทั้งชีวิตเลยเวลาคนเรามีความโลภนะครับเราจะรู้สึกว่าเราควบคุมตัวเองยากเราจะรู้สึกตื่นเต้นหรือไม่สามารถบงการวุฒิภาวะของตัวเองได้ลองสังเกตดูครับในช่วงเวลาที่เราโลภมากๆเราจะตัดสินใจแบบไม่มีเหตุผลหรือไม่รอบคอบจนท้ายที่สุดเจ้าความโลภนั้นมันทำลายชีวิตเรามากี่ครั้งแล้วครับหากผมนึกถึงคำหนึ่งคือคำว่า FOMO ครับ Fear of Missing Out เวลาใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่ทันสิ่งนี้เราอยากได้สิ่งนี้มากเลยถ้าไม่ทำตอนนี้ไม่ทันแน่ๆสุดท้ายครับเรามักจะตัดสินใจพลาดในช่วงเวลานั้นมันคือความบั๊กหรือความบกพร่องอย่างหนึ่งของมนุษย์ก็ว่าได้ในเรื่องของความ FOMO นะครับนี่เป็นอีกสิ่งหนึ่ง
ที่ท่านอาจารย์บอกกับฮิโร่ความโลภมักจะมาเหนือสติและความโลภที่มาเหนือสติย่อมนำพาไปสู่หายนะและความสูญเสียขอให้เจ้าจงระวังสิ่งนี้ให้ดีมันทำลายชีวิตมนุษยชาติมานักต่อนักเมื่อท่านมีความโลภจงอย่าริโอ้อวดอย่ารีบตัดสินใจด้วยการใช้ความโลภนั้นจงถ่อมตัวจงสงบเงียบจงปล่อยให้ความคิดของท่านกระจ่างแจ้งเสียก่อนหากท่านทำแบบนั้นได้ชีวิตท่านจะห่างไกลจากหายนะทั้งปวงครับคุณผู้ฟังเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมครับการบงการความโลภนะครับแต่สิ่งหนึ่งถ้าเห็นภาพได้ชัดที่สุดก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนใช่ไหมครับเวลาเราลงทุนด้วยความโลภด้วยอารมณ์เรามักจะเสียใจสิ่งที่เราลงทุนตกนิดตกหน่อยรู้สึกแย่พอขึ้นนิดขึ้นหน่อยรีบขายดีกว่าหรือมีข่าวอะไรมานิดหน่อยกลัวตกรถมากเลยลงทุนเลยแล้วกันสุดท้ายเป็นยังไงครับผิดหวังใช่ไหมครับทำให้ผมนึกถึงคำกล่าวของคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เลยว่าการที่จะลงทุนให้ชนะตลาดได้อย่างแรกเลยอย่าใช้อารมณ์จงใช้เหตุและใช้ผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าอารมณ์ความโลภครับระวังให้ดีครับเรื่องนี้สถานการณ์ต่อไปครับท่านอาจารย์ก็บอกกับฮิโดะว่าในข้อที่แล้วเจ้าได้เรียนรู้แล้วว่าในยามที่เจ้าเจอกับความโลภมันมักจะนำไปสู่ความสูญเสียเจ้ารู้แล้วว่าต้องรับมือกับมันอย่างไรในสถานการณ์ต่อไป in times of uncertainty keep it silence ในยามที่ท่านกังวลลังเลหรือไม่แน่ใจจงเงียบเข้าไว้อย่าอวดรู้ในสิ่งที่ท่านมิได้รู้ดีข้อนี้จะเป็นคำที่ aggressive นิดนึงครับแต่มันเป็นความจริงในชีวิตท่านจะเจอกับการตัดสินใจที่ยากท่านจะเจอกับปัญหาที่มันคลุมเครือในช่วงเวลาที่ท่านไม่แน่ใจเหล่านั้นจงเงียบอย่าเพิ่งโอ้อวดอย่าเพิ่งพูดอะไรออกไปผมจะแบ่งเป็น2 ส่วนครับเวลาเราไม่ได้รู้อะไรอย่างจริงจังนะครับเรามักจะมีสิ่งที่เรียกว่า Dunning-Kruger effect หรืออยากปล่อยความรู้ออกไปให้คนอื่นได้รู้ถึงแม้เราจะไม่ได้รู้จริงๆก็ตามสิ่งนี้ต้องระวังให้ดีครับอารมณ์มันจะคล้ายๆกับความโลภในความรู้หรือร้อนวิชานั่นเองเพราะเมื่อใดก็ตามที่เราอยากถ่ายทอดความรู้โดยที่เราไม่ได้รู้จริงๆสุดท้ายแล้วผลเสียมันจะกลับมาที่ตัวเราเอง 1. มันจะทำให้เรามีอีโก้มากขึ้นและ 2. มันจะกลายเป็นปัญหาทันทีถ้าคนที่เราคุยด้วยรู้บางอย่างมากกว่าเราและสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเสมอครับนี่คือส่วนที่1กับส่วนที่2ในยามที่ต้องเจอทางเลือกในชีวิตแล้วไม่แน่ใจเลยว่าจะเลือกทางไหนคุณก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผลลัพธ์ไหนจะให้ทางเลือกที่ดีที่สุดกับคุณนี่จะเป็นคำแนะนำของนักปราชญ์ท่านนี้ครับเมื่อใดที่ท่านเจอการตัดสินใจที่ยากและไม่รู้ผลลัพธ์ในช่วงเวลานั้นความสงบเงียบจะทำให้ท่านได้คิดวิเคราะห์ได้อย่างกระจ่างชัดและท่านจะได้เชื่อมโยงกับปัญญาภายในเมื่อนั้นท่านจะเจอกับทางเลือกที่เหมาะสมในที่แห่งนั้นครับเขาจึงบอกว่าเมื่อท่านเจอกับความคลุมเครือและความสงสัยจงเงียบเข้าไว้จงอย่าพูดอะไรออกมาแล้วท่านจะห่างไกลจากการตัดสินใจที่จะทำให้ท่านผิดหวังหรือการพูดอะไรออกมาแล้วมันทำให้ท่านผิดหวังในภายหลังจงระวังสิ่งนี้ครับนี่คือสิ่งที่ท่านอาจารย์สอนฮิโร่ในสถานการณ์ที่4นะครับในยามที่เราไม่แน่ใจหรือลังเลสงสัยหรือกังวลกับทางเลือกผลลัพธ์ในชีวิตเงียบเข้าไว้ครับอย่าเพิ่งพูดอะไรออกมาต่อไปครับท่านอาจารย์ก็คุยกับฮิโร่ต่อในข้อที่แล้วเจ้ารู้เลยว่าในยามที่เจ้าต้องเผชิญกับความไม่แน่ใจเจ้าต้องรับมืออย่างไรในสถานการณ์ต่อไป in times of success keep it silence ในยามที่เจ้าประสบความสำเร็จจงเงียบเข้าไว้และจงถ่อมตัวให้มากที่สุดนี่คือสถานการณ์ที่ชี้เป็นชี้ตายมนุษย์มาเยอะที่สุดคุณผู้ฟังสงสัยไหมครับทำไมความสำเร็จมันดูอันตรายกว่าข้ออื่นๆมากเลยมันมีเหตุผลครับท่านอาจารย์บอกกับฮิโร่ต่อว่าความสำเร็จจริงๆมันคือดาบ2 คมมันอาจจะทำให้คนคนนั้นก้าวหน้ามากขึ้นเติบโตมากขึ้นได้รับความสำเร็จที่ตนได้ปรารถนามากขึ้นแต่ในอีกแง่หนึ่งมันนำมาซึ่งการยึดมั่นในอัตตาของตัวเองมันนำมาซึ่งความหยิ่งพยองลำพองใจมานักต่อนักความภาคภูมิใจที่เปี่ยมล้นอาจนำไปสู่หายนะเพราะความสำเร็จนั้นความสำเร็จจะเหมือนหินก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งเลยครับหากความสำเร็จตกมาหาคุณแล้วคุณไม่ได้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งพอที่จะรองรับความสำเร็จนั้นแทนที่คุณจะได้ดื่มด่ำกับความสำเร็จมันกลายเป็นว่าความสำเร็จมาบั่นทอนความสุขในชีวิตของคุณมันเป็นแบบนั้นจริงๆครับคุณผู้ฟังดังนั้นในยามที่ท่านประสบความสำเร็จจงเงียบเข้าไว้และจงถ่อมตัวเมื่อนั้นท่านจะพบกับชีวิตที่เรียบง่ายและทรงพลัง
เวลาสำเร็จแล้วเรายังสามารถถ่อมตัวหรือรักษาความสงบในตัวเองได้คุณจะอยู่เหนือการอยากได้รับการยอมรับจากผู้อื่นคุณจะไม่ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยเพียงเพราะว่าอยากอวดแล้วกันครับอยากให้คนอื่นเห็นว่าเราเนี่ยสำเร็จนะคุณจะไม่ทำแบบนั้นครับถ้าคุณรู้ปรัชญาข้อนี้และทุกท่านรู้เป็นที่เรียบร้อยครับท่านอาจารย์ได้สอนกับฮิโร่แบบนี้เลยครับเมื่อเจ้าประสบความสำเร็จแล้วจงเงียบและถ่อมตัวเข้าไว้พระอาจารย์ก็บอกต่อว่าในสถานการณ์ที่แล้วเจ้ารู้แล้วว่าเจ้าจะต้องรับมือกับความสำเร็จอย่างไรในสถานการณ์ต่อไปและเป็นสถานการณ์สุดท้าย in times where silence itself is the answer keep it silence ในยามที่ความสงบเงียบคือคำตอบจงเงียบเสียท่านไม่จำเป็นต้องเสนอความคิดเห็นในทุกเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านไม่รู้ท่านไม่จำเป็นต้องเอ่ยทุกอย่างที่คิดหากสิ่งที่ท่านคิดมันอาจจะทำให้คนอื่นไม่พอใจท่านไม่จำเป็นต้องโอ้อวดทุกสิ่งที่มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านยังไม่เคยดื่มด่ำกับสิ่งที่ท่านมีเลยสักครั้งเดียวฉะนั้นจงเงียบเข้าไว้ในสถานการณ์เหล่านี้ในยามที่ท่านต้องเงียบจงเงียบเสียแล้วชีวิตของท่านจะพบกับความสุขนี่คือคำตอบสุดท้ายนะครับในบางช่วงเวลาบางทีความเงียบมันก็เป็นคำตอบครับคุณผู้ฟังการไม่ทำอะไรเลยหรือปรัชญาหนึ่งของเต้าเต๋อจริงก็คือวูเว่ครับบางครั้งการตัดสินใจที่จะไม่ทำอะไรอาจจะดีกว่าก็ได้เช่นเวลามีใครสักคนกำลังโกรธเราอยู่แล้วเราพยายามเรียกว่าไปง้อเขาบางทีการง้อของเราอาจจะทำให้เขาโกรธมากขึ้นก็ได้แต่ถ้าเราอดทนปล่อยให้เวลาเดินไปก่อนให้เขาได้สงบสติอารมณ์ของตัวเองก่อนแล้วเมื่อนั้นค่อยไปลงมือทำผลลัพธ์มันอาจจะดีกว่าก็ได้ในเรื่องของความสำเร็จก็ไม่ต่างกันครับบางครั้งการปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไปตามเวลาก่อนแล้วเมื่อถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมคุณค่อยลงมือทำนั่นคือวูเว่ครับการปล่อยให้เวลาเดินไปตามคันลองของมันเองก่อนแล้วค่อยตัดสินใจในโอกาสที่สำคัญครับดังนั้นย้ำอีกครั้งครับในบางครั้งความเงียบอาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดก็ได้ในยามที่ไม่รู้จงเงียบในยามที่คิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็จงเงียบในยามที่อยากโอ้อวดก็จงเงียบในยามที่ประสบความสำเร็จก็จงเงียบเข้าไว้และในยามที่ล้มเหลวจงเงียบและเรียนรู้จากมันครับนี่เป็นปรัชญาที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับและมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของใครหลายๆท่านไปเลยรวมไปถึงผมด้วยครับหนึ่งในนั้นคือผมเองและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ปรัชญาด้วยกันหากอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือไปอ่านที่บ้านได้จาก The Library Shop นะครับเพราะหนังสือทุกเล่มในร้านคือเนื้อหาตำราที่พวกเราคัดเลือกมาให้และอยากให้ทุกท่านมีโอกาสได้อ่านสักครั้งในชีวิตครับในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ